วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sis Talk น้องค่ะซิสทอล์กน้องคะฉันลากตัวมาสำเร็จแล้วค่ะที่ทุกคนรีเควสมาเยอะมากมึงตอนปล่อยคลิปจีดใช่แล้วทุกคนก็บอกว่าอยากให้พี่ไทยมาอยากสัมภาษณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์วอลิเชนนั่นนู่นนี่กูก็เลยต้องแบบขอคิวมึงแบบด่วนๆเลย เขาจะรู้ไหมว่าแบบไม่มีอะไรมากที่จะพูดอ่ะ นี่ไงมึงก็จะได้เปิดเผยไปเพราะทุกคนคาดหวังกับมึงเยอะมาก ได้ค่ะ กูให้มึงแนะนำตัวก่อนสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะยังไม่ได้รู้จักว่าวาเลนไทน์อะไรยังไงเล่าเลยค่ะ สวัสดีค่ะวาเลนไทน์นะคะก็เป็น beauty influencer ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะเป็น jewelry ชื่อแบรนด์ว่าวาลีเชนค่ะ ก่อนที่จะมาทำวาลิเชนคุณไทยเนี่ยได้จับธุรกิจอะไรใดๆมาก่อนหน้านี้ไหม คือจริงๆแล้วอ่ะตัวเองอ่ะเป็นบล็อกเกอร์ก็คือเหมือนพี่นินคือทุกอย่างเหมือนกันหมดสเต็ปการแบบว่าเริ่มต้นก็แต่งหน้านู่นนี่นั่นมาตลอดแต่ว่าลึกๆในใจอ่ะก็รู้สึกว่าฉันอาจจะต้องแบบมีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็เคยแบบมีอะไรที่เริ่มต้นมาก่อน เช่นเคยคิดว่าจะทำเสื้อผ้าแต่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเสื้อผ้าคือคิดแค่ว่าตัวเองชอบแต่งตัวแล้วก็คิดว่ากูอาจจะทำเสื้อผ้าก็ได้เหมือนกันวะ อาจจะไปใส่แฟชั่นเสื้อผ้าต่างๆ แต่ทุกอย่างมันมีดีเทลของมันเสื้อผ้านี่ก็คือคุณต้องไปหาผ้าคุณต้องไปหา คือ คน มึง เย็ เค บ ย ผ้า มึงเคยเริ่มแล้วเหรอ เคยเริ่มแล้ โอ้ วย ไม่เคย เคยมี มาก่อน แบรนด์ขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นแบรนด์แบบเล็กๆมากสมัยแบบเป็นบล็อกเกอร์คือมันไม่ได้แบบมีการโปรโมทอะไรมากมายเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ชอบในสินค้าของเรา เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอยากพูดถึงเสื้อผ้าไม่เวิร์กมาต่อที่เมคอัพก็เคยทำเหมือนกันเคยทำแบรนด์ไฮไลท์ค่ะทุกคนแต่ว่า จริงเหรอเนี่ย ใช่เคยทำแบรนด์ไฮไลท์กับเพื่อนเป็นการแบบหุ้นกัน แล้วก็ทำให้รู้ว่าถ้าแบบไม่ชัวร์ว่าแบบว่าจะไปหุ้นจะไปพาร์ทเนอร์กับใครอย่าหาทำเข้าใจไหม มีปัญหาแน่นอนจริงๆ ใช่มีปัญหาแน่นอนคือด้วยตัวโปรดักต์เนี่ยเราก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ได้คุณภาพดีด้วย แล้วด้วยความที่เราเป็นบิวตี้อย่างเงี้ยเราทำงานที่เป็นการรีวิวอยู่แล้วเราขายของที่ไม่ดีอ่ะก็โปรเจกต์นั้นก็พับไปเช่นกัน ใช่เพราะว่า เกลค่ะ อย่างที่วาเลนไทน์บอกสิ่งที่เราทำแล้วอ่ะมันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์เราจริงๆ ถ้าโปรดักต์เรามันไม่เลิศหรืออะไรเงี้ยโดนสาปได้ง่ายกว่าที่คนที่เป็นแม่ค้าทั่วไป ใช่ถูกต้องเราก็พักการแบบอยากเริ่มอะไรสักอย่างไปแบบ 2-3 ปีได้ จนมาช่วงโควิดปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่จะเริ่มอะไรสักอย่างเพราะว่าช่วงนั้นทุกอย่างซบเซามากรวมถึงงานตัวเองด้วย มันก็เลยทำให้เหมือนเรามีจังหวะนิ่งๆ แล้วก็ได้คิดว่าอยากจะทำอะไรจริง ๆ หรือเปล่า ถูกต้องเหมือนเราโตขึ้นแล้วก็เพื่อนๆรอบข้างอ่ะเขาก็เริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเองเหมือนเราก็แบบไปเรียนรู้จากเขาด้วยแล้วก็มีเพื่อนถามนู่นนี่นั่นถามคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตกตะกอนว่าเราอาจจะต้องเริ่มมีอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองนะคะแล้วทีเนี้ยเราก็เริ่มคิดเลยว่าเฮ้ยเราจะไม่ทำจากอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดเราก็เริ่มจากสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบก่อนรอบเนี้ยฉันจะทำให้มันแบบว่าทุกโปรเซสอะด้วยความตั้งใจเราไม่รู้เราก็ทำให้เรารู้อะไรประมาณนี้แล้วด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบจิวเวลรี่มากถ้าเกิดกลับไปตั้งแต่แบบ 2018 2019 20วาเลนไทน์ไม่เคยขาดการใส่จิวเวลรี่ค่ะจริงนางจะแบบนอกจากหน้าแน่นแต่งตัวแน่นแล้วเครื่องประดับนางก็แน่นจริงๆ ทีนี้เราก็เลยเริ่มจากโอเคลองซื้อแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาก็ซื้อหมดแล้วก็ซื้อแบรนด์เมืองนอกดูงานเขานู่นนี่นั่นเราก็เก็บเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะรีเสิร์ช การที่เข้าช็อป Dior เนี่ยก็คือ research เหมือนกันเคยมากได้แม่ดีออจิวเวลรี่เนี่ยสวยมากใช่ ถ้าเกิดเราจะทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องรู้ให้ละเอียดนิดนึงว่าเราจะทำสิ่งนั้นแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เริ่มจากการซื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็เริ่มจากการเรียนรู้ว่าแต่ละ material มันแตกต่างกันยังไงแล้วเราก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยคือหลายๆแบรนด์ในไทยเขาจะมีวัสดุที่แบบว่ามันไม่ใช่วัสดุที่เราอยากได้ละกันประมาณนี้นะคะเราก็เลยค้นพบไปเรื่อยว่าแบบจริงๆแล้วจิวเวลรี่มันสามารถใส่ได้นานๆได้เหมือนกันคือปัญหาที่เราเจอเวลาที่เราซื้อแบรนด์นู้นแบรนด์นั้นมาใส่ไปพักหนึ่งมันเขียวมันลอกมันดำมันหมองนี่มีปัญหาตลอดใช่ประมาณนั้นเธอก็เลยเก็บเอาปัญหาเราเหล่านี้ถูกต้องมาพัฒนาเป็นแบรนด์ตัวเองมาพัฒนาเป็นของตัวเองถูกต้องค่ะคือมันก็เริ่มจากตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันต้องทนดิมันต้องใส่ได้นานดิแล้วเราเป็นพวกขี้เกียจด้วยความที่ใส่แล้วไม่ถอดใส่ never ถอดนะคะก็แบบโอเคลองหาดูแล้วกันว่ามีอะไรแล้วเราก็ไปเจอว่าแบบเฮ้ยมันมี material นี้นะที่เราสามารถใส่ได้นาน24/7ไปเลยไม่ลอกไม่ดำนะคะมีอายุการใช้งานนานมากก็เลยเริ่มแบบ
โรงงานแล้วก็เริ่มสั่งผลิตนั่นคือที่มาของวาลิเชนมันมาจากความชอบกูให้ค่ะ มันมาจากความชอบก็คือชีกรุ๊ปชีก็เลยเลือกจิวเวลรี่เพราะว่าชีชอบแล้วชีก็แบบไปศึกษาให้สุดว่ามันมีแมทเทียลอะไรที่มันแบบใส่แล้วทนก็คือคีย์หลักของวาลิเชนคือ 24/7 คือมันเป็นเพนพอยต์ละกันของเราด้วยความที่เราชอบจิวเวลรี่มากแล้วเราก็รู้ว่าแบบทำไมซื้อมาแล้วมันไม่ทนเลยวะทำไมมันต้องมีข้อระวังเยอะมาก เราไม่สามารถที่จะใส่ลงน้ำได้เราไม่สามารถที่จะทาน้ำหอมอะไรได้เลย แล้วเราจะทำยังไงให้จิวเวลรี่ของเราอะมาทำทุกอย่างได้ขั้นตอนต่อไปพอเราได้ไอเดียแล้วมึงไปที่สเต็ปไหนพอเรามีไอเดียแล้วสเต็ปต่อไปก็คือการพัฒนาสินค้านั่นเองนะคะคือโปรเซสเนี่ยคือโปรเซสที่ยากที่สุดนั่นก็คือการดีลกับโรงงานต่างๆทุกคนรู้จริงๆวอลิเชนอะมันขายตอนปีที่แล้วนะแต่มันเริ่มมาตั้งแต่ 2020 ก็คือช่วงโควิดก็คือ1 ปีก่อนที่แบรนด์จะออก1 ปีเต็มคือตีกับโรงงานล้วนๆถูกต้องบวกกับให้เพื่อนๆทุกคนลองใส่ด้วยใช่จำได้วาเลนไทน์ให้ลองใส่ตอนนั้นก็คือตื่นเต้นว่าเฮ้ยแบรนด์วาเลนไทน์จะได้ขายแล้วอ้าวแต่ยังไม่ได้ออกขายสักทีทำไมวะเพราะว่าแบบตอนนั้นอ่ะ1 ปีเต็มจริงๆกูจำได้ที่ใส่แต่คือมันเป็นแบบมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออยากให้แม่ลองด้วยว่าหนูไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่ามันทนทุกคนอื่นต้องลองได้ไงเพราะว่าแต่ละคนอะผิวมันไม่เหมือนกันเหงื่อมันก็ไม่เหมือนกันบางคนอะไรนะเหงื่อเค็มก็ต่างกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทาอะไรบางอย่างก็ให้เพื่อนลองให้หมดจะให้ฉ่ำก็คนพบว่าเฮ้ยมันรอดอย่างอันนี้จะฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับคนที่เริ่มทำแบรนด์อะอย่าใจร้อนอย่าแบบว่าวันนี้ฉันมีโปรดักต์แล้วที่อยากจะขายพรุ่งนี้ฉันต้องได้ขายดูอย่างวาเลนไทน์อะเขาใช้เวลา1 ปีในการทดลองสินค้าในการพูดคุยกับโรงงานต่างๆถึงจะออกมาบุ้มกลายเป็นวาลิเชนถูกต้องเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีสเต็ปมีขั้นตอนที่มาที่ไปกูเป็นอีก1 คนที่พูดเนี่ยเพราะว่ากูเป็นอีก1 คนที่ใจร้อนมากๆเหมือนเรามีโปรดักต์ในมือแล้วกูอยากขายเลยพรุ่งนี้วันนี้มันไม่ได้โรงงานแล้วลงตัวแล้วเราสั่งผลิตแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนของแบรนดิ้งสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสำคัญเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นบล็อกเกอร์เราเปิดพัสดุบ่อยมากเราทำงานกับหลายแบรนด์มากแล้วเราก็เอา experience จากตรงนั้นมาพัฒนาแบรนด์เรามักจะรู้สึกว้าวกับแพ็กเกจที่มันเปิดออกมาแล้วมันซึ้งใจเราอยากจะถ่ายรูปลงเปรียบที่ง่ายๆแม่พัสดุมาส่งเราอ่ะมันก็จะมีบางแบรนด์ที่เขาห่อมาแบบมาเปื่อยอะไรไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราไม่สามารถถ่ายรูปได้นะเราต้องรอเวลาที่วันที่พร้อมอ่ะเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาถ่ายแต่เมื่อไหร่ที่มีแบรนด์ที่จึ้งส่งมาครบทุกอย่างเสร็จสับถ่ายเลยจริงไม่จริงเหมือนแบบเปิดกล่องทุกอย่างสวยงามอยู่ตรงหน้าแล้วหยิบมือถือมาถ่ายเลยจบเพราะอะไรคะเพราะทุกอย่างอ่ะมันคือโซเชียลนี่คือคิดมาแล้วว่าแบรนด์เราเปิดมามันต้องจึ้งเห็นแล้วแบบถ่ายเลยยุคนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นยุคของโซเชียลมีเดียทุกคนอยากจะถ่ายรูปทุกคนอยากจะแชร์นั่นนี่นู่นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีโปรดักที่ดีไซน์หรือมีแบรนดิ้งที่มันชัดเจนหรือสตรองมันก็ยิ่งทำให้คนอยากจะถ่ายรูปกับสิ่งนั้นตอนที่คิดว่าแบบจะทำไงดีกับโลโก้วะเราไม่ได้แบบเก่งดีไซน์เราไม่ได้มีหัวเรื่องแบบความรู้เรื่องอาร์ตอะไรขนาดนั้นน้องไม่ได้เรียนจบอาร์ตเลย no ไม่ได้เรียนจบแฟชั่นด้วยไม่หนูเรียนจบอะไรวะเอกอิงมาแบบมนุษยศาสตร์หรอทั่วไปมากมนุษยศาสตร์เอกอิงค่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่มีหัวเรื่องไม่ได้จบธุรกิจด้วยไม่มี MBA ไม่มีอะไรทั้งนั้น no เรื่องแบรนดิ้งเนี่ยเหมือนเราอะดูแบรนด์ของเพื่อนตัวเองก็คือแบรนด์โจอาแบรนด์ชีเจนโสระยาจำได้เลยว่าแบบเฮ้ยมันจึ้งว่ะมันทำยังไงวะมันดูไม่เหมือนอาหารเสริมที่เราเคยเห็นมาก่อนใช่แล้วเรามันเป็นภาพจำว่าเฮ้ยแบรนด์นี้มันจึ้งก็เลยถามนางว่าแบบใช้ใครอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคได้เอเจนซี่มานะคะก็เราก็เลือกเอเจนซี่นี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งที่เราตั้งใจจะทำแบรนด์แล้วอะก็ขอลงทุนกับแบรนดิ้งไปด้วยเลยละกันทุ่มไปเลยให้เต็มที่ทุ่มไปเลยให้เต็มที่อยากจะรู้ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงซึ่งต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นพาร์ทที่ทำให้วาลิเชนมาจนถึงตรงนี้ด้วยมันเป็นพาร์ทสำคัญมากๆนะคะในส่วนของแบรนดิ้งเนาะทุกคนจำได้เนาะกับสีสันกับความนู่นนี่นั่นเอาจริงถึงแม้ว่าเราจะมีคนทำให้อะแต่ว่าไอเดียมันก็ต้องมาจากเราด้วยว่าเราอยากได้อะไรเขาจะถามคำถามเราละเอียดมากซึ่งเราก็ต้องพรีแพร์ไปด้วยส่วนหนึ่งก่อนที่เราจะไปจ้างใครทำไม่งั้นนะต่อให้เราไปจ้างเขาทำแต่เราไม่มีอะไรให้เขาเลยอะมันจะออกมาไม่ใช่อย่างที่เราอยากได้และไม่ใช่เราก็จะเป็นความคิดของเขาที่ผสมออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่ามีความคิดของเราแชร์มาแล้วว่าเราต้องการอะไรแล้วเขาก็จะมีฝ่ายในการที่แบบว่าเอามาปรุงแต่งเพิ่มนู่นนี่นั่นกรุ๊ปแล้วให้ออกมาเป็นตามสิ่งที่เราต้องการถูกต้องคาแรคเตอร์เราอ่ะมันไม่ใช่คนที่
เดินออกมาแล้วโอ้ my god แพงมากแพงซื้อไม่ไหวอ่ะมันก็เข้าถึงยากเข้าใจไหมจะทำยังไงให้ความสดใสกับความแพงของสีทองอ่ะมันมาเมิร์จกันให้ได้นี่คือโจทย์ที่เราให้แบรนดิ้งไปซึ่งบอกเลยว่ากูยังไม่เคยเห็นแบรนด์จิวเวลรี่แบรนด์ไหนที่ทำแบรนดิ้งออกมาแบบสีสันสดใสส่วนใหญ่เขาจะต้องแบบให้ดูแพงมินิมอลน้อยๆ สีทองน้ำตาลนูดหรือไม่ก็ดำไปเลย ขาวดำอะไรไปอย่างนั้นแต่ของวาเลนไทน์คือเปี้ยงออกมาแปลกแหวกแนวมากสีส้มสีม่วงสีเขียวกงคือมาทุกสีเลยเรารู้สึกว่ามันทำให้สนุกได้ไงแม่เพราะว่ามันต้องเป็นอยู่กับบนเรือนร่างเราแล้วผู้หญิงมันไม่ได้มีแบบเดียวมันมีหลายคาแรคเตอร์เราอยากให้แบรนด์เรามันดึงความสนุกของแต่ละคนออกมาได้โดยที่เขายังคงความแบบ sophisticated ของเขาอยู่แสดงว่า target group ของวาเลนไทน์เนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นคนที่แพงราคาจับต้องไม่ได้หรืออะไรเงี้ยวาเลนไทน์ตั้ง target group เป็นประมาณไหน target group ของแบรนด์อะคือเราอยากให้ราคาแล้วก็แบบอะไรทุกอย่างอะมันยังเอื้อมถึงได้โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจ่ายไปแล้วเราไม่คุ้มหรือว่าแบบเราจ่ายไปแล้วเราได้ product ที่มันแบบไม่เลิศกลับมาอะไรพูดหน่อยในหนึ่งกล่องสมมติว่ากูซื้อต่างหูไปคู่หนึ่งเนี่ยในกล่องจะได้อะไรบ้างต่างหู1คู่ก็มีกล่องมีกล่องจิวเวลรี่ด้านในอีกแล้วก็มีแคร์การ์ดที่เรามีเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าเช็ดจิวเวลรี่ด้านในแล้วก็มีการ์ดแนะนำ productแล้วก็มีถุงผ้าที่ใส่จิวเวลรี่สีม่วงอีกหนึ่งอันเห็นไหมคือแบบวาเลนไทน์ใส่ใจมากๆตอนแรกบอกตามตรงว่าในฐานะที่คนที่ได้ลองใส่มาก่อน1 ปีตอนนั้นยังไม่ได้คุยวาเลนไทน์ยังไม่ได้คุยเลยว่าจะราคาอะไรเท่าไหร่คือด้วยความที่ลุคมึงเป็นคนสวยหรูดูแพงกูก็ว่าโอ้โหมึงต้องขายเส้นละ2 หรือ 3,000 อัพแน่นอนรวมกับรวมกับอะไรนะแบรนดิ้งต่างๆที่มึงได้ทำกูว่าราคายังไงก็แตะ3อ่ะจริงว่าวาเลนไทน์ปล่อยออกมาจะไปขายใครกูขาย3,000วาเลนไทน์ปล่อยออกมา600งี้700งี้800งี้เป็นราคาที่น่ารักแล้วกูรู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ที่น่ารักที่ใครก็ใส่ได้เราสามารถเอื้อมถึงในราคานี้ไม่ว่าจะนักศึกษาสาวออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยคือทุกคนใส่ได้หมดเลยใส่ได้ใช่ค่ะก็คิดมาแล้วว่าแบบนั่นแหละรวมๆกันวันนี้เชนเปิดมาต้องจึ้งแล้วก็ Product ก็เห็นแล้วแบบอุ้ยว้าวทีนี้ก่อนที่มึงจะปล่อยสินค้าออกมาเนี่ยมีวิธีการทำยังไงถึงจะแบบหน้าใหม่เลยอะเราเป็นร้านค้าที่เปิดใหม่เลยทำยังไงเราถึงจะให้คนเข้ามารู้จักหรือว่าดึงดูดคนให้อยากมาซื้อของเรามีวิธีการทำยังไงอันเนี้ยคือมันถือเป็นความโชคดีของเราด้วยนะที่เราอะทำอาชีพอินฟลูเอนเซอร์แล้วเราก็รู้จักเพื่อนๆในวงการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดวิธีการตอนแรกๆเลยนี้ก็คือแชร์ได้ในฐานะของแบบว่าที่สิ่งที่ทำนะคะก็คือส่งให้เพื่อนๆทุกคนลองรวมถึงแม่ด้วยจำได้ไหมก็คือส่งไปตั้งแต่แรกเลยให้รู้ว่าแบบคือเอาจริงๆความเรียลของการใช้งานอะมันจะถูกส่งต่อคนดูเองว่าทุกๆคนเขาใช้จริงเขาได้ลองจริงใช่ไหมตั้งแต่แรกเลยแม่จำได้ไหมตั้งแต่กลับไปนู่นอะไรเงี้ยนั่นคือเวของการแบบว่าเหมือนแบบ expose ให้คนเห็นว่ามันกำลังมีแบรนด์นี้เกิดขึ้นมานะนั่นคือเวของหนูในการ introduce จริงๆแล้วมันมีหลายแบรนด์นะที่ไม่ได้รู้จักใครเลยเขามีความกล้าละกันกล้าในการที่จะเขียนแบบสตอรี่ของแบรนด์อะไป approach คนที่เราอยากส่งไปให้แต่ว่าเราต้องเขียนอย่างละเอียดอันนี้คืออยากจะแชร์ให้แบบว่าแบรนด์ที่แบบหนูไม่รู้จะติดต่อคนนู้นคนนี้ยังไงให้ใส่คุณต้องเขียนอย่างละเอียดว่าคุณอยากจะพรีเซนต์อะไรในแบรนด์ของคุณใช่อาจจะมีคนที่ไม่ตอบบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันจะต้องมีอยู่แล้วก็วานไปเลยคือในฐานะที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะก็มีหลายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์หน้าใหม่มากๆก็ติดต่อเรามาเหมือนกันสิ่งที่เราอยากจะขอเลยว่าแบบถ้าเรากำลังจะไปติดต่อใครอย่าแบบหวัดดีงับหวัดดีจ้าอะไรอย่างเงี้ยห้ามเลยนะง่ายๆรีวิวอยากให้รีวิวให้ค่ะส่งของได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยของคืออะไรใช่ไม่รู้คือแบบเวลาเราจะทักหาใครสักคนนึงมารยาทในการเขียนจดหมายหรืออีเมลเบื้องต้นเนี่ยสวัสดีค่ะฉันชื่ออะไรฉันทำแบรนด์อะไรดีเทลของแบรนด์เป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงถ้าสตอรี่มันน่าสนใจคำพูดชัดเจนดูแบบโอเคมีมารยาทต่างๆนานาเราก็ทุกคนตอบรับแน่นอนอะไรเงี้ยต้องวิธีการเลือกช่องทางในการขายของวาลิเชนเนี่ยเลือกยังไงและทำไมถึงจะต้องเป็นแอปต่างๆพวกนี้ก็คือตอนนี้แบรนด์เรามีแค่ออนไลน์เท่านั้นนะคะจริงๆก็จะครบปีแล้วตอนนี้ก็ยังแบบโฟกัสที่ออนไลน์อยู่เพราะอยู่แล้วอะออนไลน์ก็คือ everything ทุกคนช้อปปิ้งออนไลน์กันหมดนะคะณตอนนี้เนี่ยทางเราก็มีทั้งหมดมีไลน์มี Lazada แล้วก็มี Pomelo มาอีกที่หนึ่งซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่า fulfill แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงเลือก
ก็อย่างแรกเลยพูดถึงแบบไลน์ก่อนละกันคือทุกคนต้องมี เป็นช่องทางที่เข้าถึงคนง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็รู้สึกว่าใครที่จะทำแบรนด์ในไทยรู้อยู่แล้วแหละว่าต้องมีไลน์อันนี้ก็คือไม่ต้องพูดเยอะเนาะในส่วนของ Lazada เนี่ยจริงๆแล้วมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบจะไป Shopee ดีหรือว่าจะไป Lazada ดีแล้วก็มีหลายๆคนที่อยากให้เราเข้า Shopee มากๆในใจเนี่ยอยากเข้าแต่รู้สึกว่า Lazada มันเหมือนแบบมันยัง strong ได้มากกว่านี้อีกอะเราก็เลยโฟกัสที่ Lazada ให้มันเต็มที่นะคะทุกคนแล้วก็บวกกับ Product อะมันเป็น Product ที่เป็นแฟชั่นแล้วเรารู้สึกว่าใน Lazada มันค่อนข้าง strong กับหมวดหมู่แฟชั่นมึงหาแรงบันดาลใจจากไหนในการปล่อยคอลเลกชันต่างๆนานาเช่นแบบ 6.6 เพิ่งมีไพร์มันไปแล้วอันนี้มันเป็นศึก12ราศีคุณได้แรงบันดาลใจอะไรเนี่ยมาจากไหนคือจริงๆแล้วอ่ะมันมาจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ anything แบบ can be inspiration นั่งอยู่เฉยๆอะดูแบบกินแอปเปิลก็คิดละเฮ้ยหรือว่าเราทำคอลเลคชันแอปเปิลวะเข้าใจปะคือทุกอย่างมันมาได้หมดนะคะ inspiration หาได้ทุกที่อะอยู่ที่ว่าคุณจะกรุ๊ปไอเดียออกมาให้มันมาเป็น1คอลเลคชันยังไงแต่คือในใจก็คิดแล้วแหละว่าทุกๆเดือนอะก็ต้องคิดล่วงหน้าไปเลยว่าแบบนั้นเดือนนั้นจะทำแคมเปญอะไรเช่น Prime Month อย่างเงี้ยก็เฮ้ยเราอยากแบบอยากสนุกอยากให้มันแบบว่าดูมีสีสันอยากให้มันดู appreciate ทุก gender จริงๆอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาเป็นอะไรแบบนั้นที่แม่เห็นทุกอย่างที่ออกมาก็คือมาจากหัววาเลนไทน์หมดเลยคุณไม่ได้จ้างดีไซเนอร์หรือว่ามีอะไรใช่ไหมคะแบบมี variation ตอนแรกดีไซเนอร์ไหมตอนแรกอะใช่แต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้แบบมีแค่เราคนเดียวแล้วนะคะก็มีทีมแล้วมีน้องๆมีแบบว่ามีน้องกราฟิกมีครีเอทีฟมีคอนเทนต์มีหลายคนอยู่ที่ตอนนี้มาช่วยกันทำจนมาเป็นวาริเชนทุกวันนี้นะคะไม่ได้ทำคนเดียวซึ่งถ้าจะแนะนำได้นะคะทุกคนถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดแล้วเรารู้สึกว่าเราใช้เวลากับสิ่งนั้นเยอะมากๆเกินไปไม่อยากทำไม่ถนัดแนะนำให้ใช้เงินจ้างคนอื่นทำสิ่งนั้นและชีวิตคุณจะไปต่อได้อย่างไวมากขึ้นธุรกิจคุณจะไปต่อได้อย่างไวมากขึ้นจริงๆเพราะว่าบางคนเราอย่างสมมุติว่าเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นก็อาจจะไม่ได้มีเงินทุนเยอะก็เลยยังไม่กล้าที่จะจ้างใครแต่สุดท้ายพอกูมองเปรียบเทียบกับมึงอย่างเงี้ยมึงจ้างคนไปเลยให้จบแล้วเสร็จแล้วมันมีคนที่ทำงานในหน้าที่ของเขาเขาตั้งใจทำสิ่งนี้โดยที่เราไม่จะต้องมาเป็นแบบเดี๋ยวกูจะต้องจัดตรงนี้แล้วเดี๋ยวกูจะต้องไปทำบัญชีแล้วเดี๋ยวกูจะต้องมาดีไซน์คอลเลคชันใหม่แล้วถ้าเราแบบมัลติทัสไม่ได้ก็จ้างคนที่เขาแบบจริงจังสามารถทำงานหน้าที่ตรงนี้ให้เราได้คือจะพูดอะไร time is แบบเวลามันเอากลับมาไม่ได้อะเราต้องใช้อย่างมีประโยชน์ทุกวันมันมีแค่24ชั่วโมงอะจะทำยังไงเราจะไม่สามารถมานั่งแบบว่าบัญชีคอนเทนต์กราฟิกถ่ายรีวิวสินค้าอีกมันไม่ได้จริงเนาะพอสมมติแบรนด์มันโตขึ้นมาสักพักนึงอะก็จะเป็นแบบวาเลนไทน์นี่แหละมันจะเป็นจะต้องมีคนมาช่วยเราทำหน้าที่ต่างๆตรงนั้นกูเคยคิดมาตลอดว่ามึงคือน้องสาวบูจี้คนหนึ่งที่บ้านมีเงินรวยแล้วก็แบบว่าอยากจะทำอะไรก็โยนเงินไปแล้วก็เกิดเป็นสิ่งนั้นออกมาแต่จริงๆแล้วอะวาเลนไทน์เป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่เก่งมากๆทุกอย่างทุกสิ่งที่คุณเห็นทุกวันนี้บนตัววาเลนไทน์คือเขาทำงานเก็บเงินหาเองทั้งหมดเลยถูกต้องเฮ้ยแต่งงเหมือนกันนะทำไมทุกคนถึงแบบมองว่าแบบว่านี่เป็นแบบสาวบูจี้หนึ่งคนแบบบ้านรวยมีเงินมีฐานะอะไรคือสิ่งต่างๆที่วาเลนไทน์เงินในการลงทุนแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินจากตระกูลมรดกครอบครัวอะไรของคุณไทยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นอยากแบบว่าตื่นมา1 วันตื่นมาแล้วแบบเป็นมรดกแม่โทรมาบอกว่าอ๋อลูกนั่นคือการทดสอบที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นคือการทดสอบชีวิตทุกคนจะงงว่าแบบเฮ้ยมันมีเงินไปทำแบบไปinvest โรงงานไปจ้างผลิตของได้ยังไงวะก็คือตั้งแต่แรกเลยก่อนที่จะทำออริเชนเนี่ยเราก็เก็บเงินของเราอยู่แล้วเนาะเราก็แบบรีวิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยแบบมีเงินจำนวนหนึ่งในการที่จะเอามาลงทุนกับแบรนด์ของเรานั่นเองนะคะซึ่งก็จะเคลียร์เลยนะคะว่าแบบไม่ได้มีมรดกไม่ได้มีมรดกทอดไม่ได้เป็นลูกเป็นหม่อมเป็นเจ้าใดๆทั้งสิ้นมีเป็นคนธรรมดา1 คนค่ะแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือยังไว้มอเตอร์ไซค์เจอได้ตามสุขุมวิทนะคะเนี่ยการจะลงทุนกับธุรกิจเนาะมันก็เหมือนแบบมันก็ต้องมีจำนวนหนึ่งแล้วกันเนาะมีมากมีน้อยอ่ะก็ถือว่าได้เริ่มแล้วก็เราต้องมีความกล้าในการที่จะแบบการลงทุนคือความเสี่ยงมันเสี่ยงอะใช่แต่ว่าต้องคิดเยอะๆก่อนที่จะลงทุนแต่อย่างวาเลนไทน์รู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่ทุกอย่างกลับมาคัมแบ็กไวและคุ้มค่ามากๆเพราะว่าวันแรกที่ขายไปเป็นยังไงขายยอดขายเกลี้ยงเลยแบบแทบช็อกขอถามหน่อยตอนนั้นสต็อกของกี่ชิ้นที่เป็นสร้อยอะตอนนั้นสต็อกจำไม่ได้บางอย่าง200บางอย่าง100ก่อนที่จะร้อนจะอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนที่จะร้อน
คุยกับแฟนแหละก็คิดว่าในใจเราก็แบบแอบมั่นฉันว่าหมดเพราะว่าเหมือนโพสต์ไปแล้วก็แบบมีคนด้วยแล้วใช่ไหมอีแฟนก็เธออย่ามั่นมันไม่หมดเนี่ยฉันให้เลยประมาณเดือนนึงกว่าจะขายหมดเพิ่งวางขายจะไปวางขายหมดได้ยังไงปรากฏว่าสรุปก็คือแบบแตกๆนะคะนี่คือแบบดีใจแล้วก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมี power ในการขายของมาก่อนอันนั้นเหมือนขายในไลน์ด้วยไม่ใช่ Lazada ตอนแรกเลยมีปัญหากับ Lazada ก็เลยไม่ได้ลงกับ Lazada วันแรกแล้วก็ลงที่ไลน์โอ้โห800แบบกว่าพันข้อความเข้ามาแบบอย่างตกใจตอนนั้นมีปัญหาด้วยอยากจะให้แชร์นิดนึงกับการแบบขายผ่านไลน์ที่เป็นแบบทักซื้อนะไม่ใช่ไลน์ไลน์ช็อปซื้อใช่อันนี้คืองงมากว่าแบบคนอื่นทำยังไงเราไม่รู้เลยว่าเขาทำยังไงในการที่ขายผ่านไลน์แล้วก็แบบเวลามีออเดอร์เข้ามาเยอะแล้วเขาเคลียร์หมดมันยากมากแล้วก็แอดมินที่มาตัวเรารวมถึงคนที่มาช่วยแต่ตอนนั้นมีแค่3คนตอบยังไงก็ไม่ทันสรุปก็คือเราก็ย้ายไปขายที่ Lazada แทนเปิดที่ Lazada เอาจริงๆก็โดนวีนนะตอนนั้นเพราะว่าแบบลูกค้าที่มารอจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้จริงไม่งั้นนะคุณจะต้องรออีกประมาณแบบ 3-4 วันนะแต่ถามว่ามันเป็นความผิดไหมมันเป็นความผิดเราเนี่ยก็ยังรู้สึกผิดอยู่ถึงทุกวันนี้นะแล้วก็ยังรู้สึกขอโทษอยู่จริงๆขอโทษนะขอโทษจริงๆคือเราไม่ได้ตั้งใจแล้วมันใหม่มากกับเราแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำยังไงกับตรงนั้นด้วยนอกจากว่าย้ายแล้วให้ไปแบบช็อปเลยค่ะที่ Lazada เพราะว่าตื่นเช้าผ่านมาทุกอย่างมันซิงเสร็จพอดีไงตอนนั้นมันปรับปรับรับโชคมากเราก็ทำไม่เป็นเราไม่รู้ระบบอะไรเลยอะไรเงี้ยข้อดีจากการที่วาเลนไทน์เจออุปสรรคครั้งนั้นมันส่งผลอะไรบ้างก็ส่งผลให้รู้ว่าอะไรที่มันง่ายไปใช้ช่องทาง Lazada คือง่ายมากคลิกช็อปเสร็จจบไม่ต้องมานั่งคีย์ออเดอร์แมนนวลลี่ทีเนี้ยเป็นอีกข้อที่สงสัยมากๆนะคะเพราะว่าวาเลนไทน์ตอนนี้ทำงานร่วมกับคุณริคาร์โดเต็มตัวริคาร์โดก็คือแฟนของน้องทายอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะรู้ว่าการทำงานกับแฟนเนี่ยมันเป็นยังไงมีปัญหาตีกันไหมหรือว่าวิธีการแบ่งจัดสรรงานนี้ทำยังไงแม่ว่าไงขอเชิญเขามาเลยดีกว่าแม่พ่อตีกันปะตีสิคือปกติมันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆก็คือตีอยู่แล้วเบ๊ What is the question question ก็คือจะถามว่าคือในพาร์ทการทำงานกับแฟนเนี่ยมีปัญหาจัดการอะไรกันยังไงวิธีการเดียวงาน have problems เข้าใจด้วยเข้าใจแล้วหรอ how to organize and deal with like if you working business partner as your girlfriend I think it's very important to clearly separate what she is doing and what I am doing I do all the ordering and all the talking to the factory stock planning, sales planning, a little bit of strategic things sometimes for the promotional days and stuff like this. And I talk to basically most people that we like, most partnerships that we have, I talk to them. Also jewelry design a little bit, we do it together, but this part I would say, but she definitely is more involved there. So at first when you're gonna start the business working together, do you guys have to make it clear at the first time like I will do this part and you will do this part, or you just find out when you're working together? No, some things were clear. Clear at the first. Yeah, then of course I will not say anything about the content. Like I will not like try to be like, no, this is the wrong content or anything, you know. Like we will just say our opinion, but then we respect the decision at the end. We so still like. If I maybe don't like some shooting idea she has, but she want to do it, right? And I say like, hey, I think it might not be the best. But then if she want to do it at the end, she can do it. You know, there's nothing I can do because it's her. This is her part. Photo shooting, content. ไม่มีการก้าวก่ายหน้าที่ขายเพียงแต่ว่าจะแบบเสนอแนะแนะนิดนึงว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะไหมหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็จะไม่ถึงกับไฟกันขนาดนั้นไฟ I don't know how to explain. We fight over the work thing about the issue that is work related. It will not like sometimes it does, but most of the time it doesn't get personal. It doesn't get emotional. You fight right there and end right there. That's it's only about like overnight or something like that. It's not about the relationship. It's not about our life. It's not about our life together. It's just business. It's just ก็คือสำหรับเราสองคนอ่ะก็คือตีกันตลอดตีกันเรื่องงานตลอดยอมรับตรงๆตีตลอดจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่า at the end ว่าต้องดีไซน์ว่าจะไปเวไหนอ่ะก็จะเคารพคนที่เป็นคนดูแลในพาร์ทนั้นให้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าจะไปพาร์ทไหนเช่นพาร์ทวิชวลเป็นเรานะคะแล้วก็ในพาร์ทของการตีกันตลอดแต่
ถ้ามันเป็นเรื่องงานก็คือจบที่เรื่องงานไม่ได้มีการมานั่งแบบว่ากินข้าวแล้วแบบว่ากูเบี่ยงต่ออะไรเงี้ยถ้าเกิดมีปัญหาไม่พอใจ Yeah. เราสองคนอ่ะคือใส่ตรงนั้นเลยเข้าใจปะจะไม่มีการเก็บ Rule for life. ข้างในใจ Rule for life ก็ is คือ for คุยกัน any ตรงนั้น relationship. Doesn't matter if it's business or personal relationship. ใช่ It's always best to talk about it right away. ก็คือได้เรียนรู้เหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆ คือมาใช้ชีวิตกับทายกับริคาร์โดอ่ะก็จะเห็นมันด่ากันตลอดเวลาตอนแรกก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยมันทะเลาะกันว่ะอ๋อไม่มันเป็นวิธีการใช้ชีวิตของเขาแบบนั้น คือตีกันให้จบเคลียร์กันตรงนี้มีปัญหาอะไรคาใจด่ากันเสร็จจบรักกันเบบี้จบเป็นแบบนั้นคำถามต่อไปก็คือตอนเนี้ยวาลิเชนอ่ะเขามีทีมนะทุกคนเขาก่อนหน้านี้อย่างที่วาเลนไทน์บอกก็คือเขาทำกันเองมีวาเลนไทน์มีริคาร์โดแล้วก็มีน้องที่เป็นแอดมินอีก1 คนแต่ตอนนี้ทีมเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมีกราฟิกมีนู่นนี่นั่นอยากจะถามว่า2 คนนี้มีวิธีการเลือกคนที่มีคุณภาพเข้ามาอยู่ในทีมได้ยังไง I think first before you choose people, you should always think about what do you really need. Like, you know, some of the things you can actually do yourself. Most of the times you just like try to do in the beginning, especially try to do as much as you can yourself, right? Even if you employ someone who can do it better than you need to be the one saying is it good or not what he's doing. But if you don't know, if you never learn, you don't know if it's good what he's doing or not. True. So like you should learn a little bit about every part in your company, you know? สรุปง่ายๆก็คือเราควรจะเรียนรู้ทุกโพสิชันก่อนในการทำงานเพราะว่า2 คนนี้เขาก็ทำเกือบทุกหน้าที่มาก่อน ถูกต้องอะอย่างในพาร์ทกราฟิกอย่างเงี้ยก็ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยกับแบรนด์เราอะเราก็จะไปบอกว่าน้องทำดีหรือไม่ดีได้ยังไงในส่วนของพาร์ทแอดมินก็เช่นกันเมื่อก่อนหนูก็ตอบเองทุกวันนี้ก็ยังเข้าไปดูแล้วก็ตอบลูกค้าเป็นบางท่านบ้างที่เราเห็นมันเด้งมาแล้วก็เข้าไปตอบไปช่วยน้องถ้าเราไม่รู้เลยว่าเราจะดูแลลูกค้ายังไงเราไม่รู้ว่าแบบว่าเราจะแนะนำลูกค้ายังไงไม่รู้ว่าเราจะสอนเด็กแอดมินให้ตอบลูกค้ายังไงได้เด็กมาก็อาจจะทำให้ปวดหัวมากขึ้น I think the other question was how do we choose people, right? Yeah. I think okay, now that we know if we get one or not or who to get, then we decide. I think it's very simple. Like it depends a bit on the role. For some roles, people can show a portfolio of their work from before. For other roles, it's more about looking at the CV. It looks like they have experience in this or not. This is the little part. This is only to get chosen to the interview, you know, like the portfolio or the CV is only there for me to say, okay, yeah, this is good enough to talk to her or not to talk to her or him. So do you think like the CV and the resume is important? It's just important for the beginning. So let's say you apply for an admin, right? And then maybe you only have experience as like secretary. You know, it's not the same. You know, like you need. I want to see you can talk to people, you know, because that's important for me. Because secretary is usually only you talk to your boss, you know, you do stuff for your boss and you don't talk much to other people. Maybe you're on a phone call and book a meeting. That's it. But yeah, anything that you have interaction with humans a lot, salespeople even, anything. That's what I would consider. Okay, you have this experience. I'm going to invite you to the interview, and then that's it. That's the only thing that is important for the CV. And for the people who don't have experience now I talk in Thai คือในเรื่องของ CV อะเรามองว่าคือด้วยความที่เราเปิดรับสมัครแบบพนักงานหลายรอบแล้วเราก็ได้เห็น CV เห็นอีเมลหลากหลายรูปแบบมากนะคะทุกคนคืออยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะไปสมัครงานที่ไหนอะให้เขียนทุกอย่างให้มันครบให้มันละเอียดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือบางคนอะมาถึงก็คือไม่มีอะไรเลยแล้วก็หย่อนแค่ไฟล์อะไม่เขียนอะไรเลย no หรือว่าบางคนก็คือมาถึงอยากจะสมัครงานครับอยากรู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่โดยที่คือไม่แม้แต่จะกระทั่งจะแนะนำตัวเองว่าคุณทำอะไรอย่างนี้ก็คือฟาวไปตั้งแต่แรกเลยมันไม่ได้อยู่แล้วมันไปต่อกันไม่ได้อยู่แล้วไงเวลาจะไปสมัครงานคือเขียนให้ชัดเจนเลยจะมาสมัครงาน position นี้ค่ะมี experience อะไรเขียนให้หมดแล้วอย่าลืมเขียนด้วยว่าทำไมคุณถึงอยากมาทำงานกับเราสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือต้องรู้ด้วยว่าตัวเองไปสมัครบริษัทอะไรเขาขายอะไรอันนี้คือแม่ที่จะเล่าอ่ะ ใช่คือบอกว่ามีคนนึงแบบคุยทุกอย่างดูดีแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาเราก็แบบให้เขาเล่าเรื่องตัวเองสักพักก็ถามเราก็ถามเขาว่าแล้วคุณรู้จักวาลิเชนได้ไงเขาตอบไม่ได้เว้ยเขาไม่รู้ว่าวาลิเชนคืออะไรจริง she has no idea that feels so hard ใช่ แบบเราก็ไม่ได้คือถ้าคุณไม่รู้ว่าเราจะรับคุณมาทำไมวะเราต้องมานั่งสอนใหม่หรออะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะไปสมัครที่ไหนอย่าสักแต่หวานนะคุณต้องเขียนให้ละเอียดด้วยว่า
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเขาทำไมเขาถึงต้องการคุณอะ ใช่ ก็คือเหมือนเป็นการตั้งแผงขายของตัวเองเนี่ย ถูกต้อง คลิปนี้ถือว่าอินเทนส์มากๆ คือได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับวาลิเชนแล้วยังได้ไอเดียในการหาสมัครงานอีกด้วยนะคะ จริง โอเค ต้องขอบคุณคุณริคาร์โดมากๆนะคะ เมื่อกี้อยู่ดีๆก็คือโดนวาเลนไทน์เตะออกไปเลย สงสารคนตัดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คืออย่างที่บอกขอสรุปรวมๆเลยก็คือน้องทายได้พูดไปครบมากๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำแบรนด์อะไรยังไงดีเทลมากๆไปจนถึงแบบวิธีการรับสมัครการคัดเลือกคนนะคะ ได้ความรู้เยอะมากๆทีนี้ก็จะขอเปิดเป็นคำถามจากผู้ชมทางบ้านเลยแล้วกันนะคะ ตัวสร้อยทำมาจากอะไรคะทำไมมันถึงกันน้ำกันเหงื่อกันได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ วัสดุเนี่ยมันเป็น stainless steel นะคะ stainless steel เนี่ยค่อนข้างมีความทนอยู่แล้วมันเป็นวัสดุที่เขาใช้ในทางการแพทย์ด้วย แล้วก็เราก็ชุบมันเป็นเทคนิคการชุบที่เหมือนแบบพวกชุบนาฬิกาอะไรเงี้ยโรเล็กซ์อะไรเงี้ยคนซึ่งมีความทนมากแล้วก็หนากว่าการ plating ทั่วไปแบบ10 เท่าฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ชุบหนาหลายเท่ามากๆอ่ะอายุการใช้งานเนี่ยมันก็เลยแบบนานมากๆเช่นกันนะคะก็สูงสุดแบบ1 ปีเลยนะคะใช่ จริงๆเราใส่มาเกินปีแล้วเส้นบางสร้อยบางเส้นอะนางก็ยังคงแวววาวอยู่เลย ถูกต้อง สุดยอดจริงๆ ก็ นะคะ ทนค่ะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นจิวเวลรี่มันก็มีความเดลิเคทอยู่เนาะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงบางคนก็คือแบบใส่อาบน้ำแล้วก็แบบว่าอย่างเงี้ย ถูเหลือเกิน แล้วก็อาจจะคือมันเป็นจิวเวลรี่อ่ะ เออ มันก็มีสิทธิ์ที่มันจะแบบหักได้นะคะทุกคนเรื่องของสีทนจริงแต่ว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ยทุกคนก็ยังต้องระวังนิดนึง วาลิเชนจะมีฝั่ง clothing ไหมครับ คือจริงๆอ่ะมีคิดไว้แต่รู้สึกว่าอยากทำให้ฝั่งจิวเวลรี่อ่ะมัน strong แบบ strong ไปให้สุด ก่ ก่ อ อน น ไปให้สุดกว่านี้มันสุดได้อีกไง อืม แต่ว่าอันเนี้ยก็คืออาจจะเป็นแบบแพลนแล้วกันไกลๆ วาลิแวร์ วาลิแวร์ ว่ากันไปนะคะ ขั้นตอนในการสร้างแบรนด์ที่ยากที่สุดค่ะ ยากทุกขั้นตอน จริงๆขั้นตอนที่ยากคือขั้นตอนทุกขั้นตอนเพราะว่าเราต้องไปเรียนรู้ทุกขั้นตอนของแบรนด์ มันไม่มีขั้นตอนไหนที่มันเป็นแบบทางลัดอะต่อให้เราแบบจ่ายเงินจ้างคนมาทำให้ แต่เราก็ยังต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะคอยดูตลอดอยู่ดีคือเหมือนแบบสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ เราจะต้องแบบคอยเรียนรู้ให้ทันทุกๆเวย์ จริง ทุกๆพาร์ทอะ อย่างโรงงานอย่างเงี้ย อืม ดีลไปแล้วแทนที่เราจะแบบปล่อยให้โรงงานทำงานสุดท้ายแล้วก็ต้องไปตามดูอยู่ดีว่า ถูกต้อง ทำครบไหมตรวจละเอียด QC อะไรต่างๆ ทุกขั้นตอน อืม มันมีความยากหมดเนาะมีช่วงที่ท้อบ้างไหมคะ แล้วฮิวตัวเองยังไงให้กลับไปสู้ต่อ ช่วงที่ท้อมีตลอด 6 เอาแล้วไม่ทำได้ไหม7 ก็พอแล้วไม่เอาแล้ว แล้วจะเป็นช่วงที่มึงจะมีประจำเดือนตลอด แล้วก็นางก็จะแบบฮอร์โมนแปรปรวนร้องไห้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีการบ่นมันต้องมีการท้อแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องไปต่ออ่ะ ขนาดนาฬิกามันยังเดินหมุนเลยแล้วเราจะมาหยุดอยู่กับที่ได้ยังไงเนาะ ใช่ มันก็ต้อง move on ท้อไปแล้วก็ทำไป เพราะว่าอะไรคะถ้าเราหยุดทำอ่ะก็ไม่มีจะกิน เห็นไหมเพราะว่าเราไม่ได้มีมรดกตกทอด ไม่ นะ มี คะ มาลงกับพ่อค่ะพ่อ ค่ะจัดสรรเวลาระหว่างวาลิเชนกับบทบาทบล็อกเกอร์ยังไงครับ จัดสรรไม่ได้ค่ะ แต่มึงทำได้นะ มึงทำได้ ก็ทำได้อยู่คือตอนนี้พยายามอยู่ ก็เหมือนมีเด็กๆมาช่วยแล้วด้วย ทุกวันนี้ก็เลยแบ่งเวลาเป็นแบบจันทร์พุธศุกร์ถ่ายวาลิเชนอังคารพฤหัสเนี่ยหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเวลาของทำคอนเทนต์วาเลนไทน์นะตอนนี้เป็นแบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าแบบ strict to แบบนี้นะ คือก็ยังมีความแบบบางวันไม่ได้ทำอะไรเลยก็มี หรือว่าบางวันโฟกัสที่วาเลนไทน์อย่างเดียวก็มีเหมือนกัน แต่นะทุกวันนี้ก็คือพยายามเวทอยู่แต่ถามว่าแบบดีหรือยังก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะคะคิดว่าทำได้ดีกว่านี้ อย่าไปเชื่อวาเลนไทน์บอกว่าแบบไม่มีวันมีวันที่แบบไม่อยากทำอะไรก็มีกูไม่เคยเห็น กูเห็นมึงทำตลอดทำไม่หยุดนะคะข้อที่เจ้าของแบรนด์จะต้องพึงมีเพื่อจะให้สร้างแบรนด์ได้ดีและมีคุณภาพค่ะ อยากให้เจ้าของแบรนด์อะรู้ทุกแบบว่าขั้นตอนทุกพาร์ท อืม ของธุรกิจเลยอะจะดีมากรู้มากรู้น้อยแต่ว่าต้องรู้ อืม เพื่อที่เวลาที่มีปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามแต่เราสามารถ react ได้แล้วก็แบบตัดสินใจแก้ไขได้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามในพาร์ทไหนดีไซน์แอดมินบริการลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องรู้ ลงไปทำทุกจุด ลงไปทำทุกจุดจะดีมาก ทำยังไงให้โดดเด่นกว่าแบรนด์อื่นทั้งที่สินค้าคล้ายๆกันคะ ในเรื่องของแบรนดิ้งเนาะก็สำคัญนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลลูกค้าก็สำคัญเช่นกันการบริการลูกค้ารวมถึงการบริการหลังการขายด้วย ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์เราอะนอกจากว่าเคลมว่าของทนแล้วจริงๆแล้วภายใน1 ปีถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องสีอะไรเงี้ยสามารถนำมาเคลมได้นะคะมันก็มีตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วนอกจากใส่ได้นานถ้ามีปัญหาเนี่ยก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะตลอดมีปัญหาเรื่องสินค้าใช่ ผู้หญิงแบบวาลิเชนคือผู้หญิงแบบไหนขอ3 คำค่ะ
ผู้หญิงมาที่เช่น เสียว อย่างแรกมั่นใจนะคะ มั่นใจ เป็นผู้หญิงมั่นใจเนาะใส่อะไรก็สวยนะคะ อย่างที่สองก็คือมีความ sophisticate นะคะเป็นคนที่แบบว่าให้ความสำคัญกับแบบเขาเรียกว่าอะไร accessory เนาะคือเรารู้สึกว่า accessory เนี่ยมัน elevate ลุคของตัวเองเนาะคือจริงๆใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยมันทั่วไปมากแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีเขาเรียกว่าอะไรนะ jewelry เข้าไปอ่ะมันก็จบนะคะคำสุดท้ายให้อะไรดีแม่ผู้หญิงวาลิเชนแม่มองว่าเป็นยังไง สดใสอะ สดใสก็ได้เหมือนกัน สดใส นะใช่ ใช่ เป็นคนที่แบบว่ามีบุคลิกที่สดใสแล้วก็มีหลายแง่มุมนะคะมีทั้งแบบความ sophisticated chic นะคะอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยปะไม่รู้วันภาษาคำตรงไหนวะ นั่นแหละหมดไปแล้วคำถามจากทางบ้านเพราะว่า ใช่ คำถามอื่นๆอ่ะเป็นคำถามที่มึงตอบให้เขาหมดแล้วตั้งแต่ตอนแรก หรอ ใช่ อืม เนาะอ่ะทีนี้ขอคำถามสุดท้ายจากกูเลยว่ามึงตั้งเป้าหมายวาลิเชนไว้ว่าอะไรโกสูงสุด คือจริงๆแล้วตอนเนี้ยก็คิดว่ามันมีอีกหลายอย่างที่จะทำให้แบรนด์เนาะมันไปได้อีกเยอะเลยตราบใดที่เรายังแบบว่า ยังมีแรงนะก็จะปล่อยไปได้อีกแต่ว่าในอนาคตก็ตั้งใจไว้ว่าอยากให้แบรนด์มันไปได้ด้วยตัวของมันโดยที่ไม่ต้องมีเรามานั่งแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้ที่อยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเป็นคีย์สำคัญของแบรนด์อะไรเงี้ยอันนั้นก็คือสิ่งที่พยายามจะให้มันเป็นอยู่เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็แบบวาเลนไทน์วาลิเชนวาเลนไทน์วาลิเชนวาเลนไทน์ใช่ไหมอะไรแบบนี้ อยากจะ แล้วก็ global global ก็มีแพลนค่ะแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ทำได้เลยนะจริงๆแล้วอ่ะเพียงแต่ว่าก็ทุกตลาดที่เราต้องไปเราก็ต้องไปเรียนรู้มีแพลนค่ะแต่ว่าขอเรียนรู้ก่อนละกันว่าแบบจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ให้มึงฝากช่องทางต่าง ช่องทางแรกก็วาเลนไทน์นะคะ ฝากขายของก่อนนะคะก็เป็น beauty influencer นะคะมาติดตามกันได้เนาะแล้วก็วาลิเชนนะคะเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยฝากพี่ดิงขึ้นด้วยนะคะนะคะ ได้เลย ใช่ค่ะมาช้อปปิ้งกันนะคะเพื่อนๆ ๆมุยต้องขอบคุณมากๆนะคะวาเลนไทน์ที่สละเวลาให้เราเพราะว่าจริงๆอ่ะเราสองคนเป็นเพื่อนกันแต่กูก็ไม่ค่อยได้เจอมึงเพราะมึงก็ยุ่งเราก็ยุ่งเหมือนกันวันนี้เป็นวันดีมากๆที่มีวาเลนไทน์แล้วก็เรื่องราวของวาลิเชนมาแชร์ให้พวกเราดูในวันนี้นะคะ คลิปหน้านะอยากให้เราชวนใครมาอีกก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปชวนเพื่อนๆที่เป็นแก๊งแม่ค้ามาออกซิส ใช่ ทอ จะมีอะไรมีลูนี่ป่ะแม่ มีลูนี่มีอะไรอีก ยากฟัง ใครเป็นแบบแม่ค้าต่างๆ เราจะชวนมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นินๆแล้ววาเลนไทน์ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ Bye. I keep it juicy, juicy. I eat that lunch